สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมกับพวกกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้กับพี่แอมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวครับหรือ Never Let Me Go EP ที่3แล้วนะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ Happy New Year Happy Christmas นะครับผม Merry Christmas ทุกๆคนนะครับขอให้มีความสุขกับวันปีใหม่นะครับผมแล้วก็ช่วงเวลาของความสุขแบบนี้นะครับขอให้ทุกคนมีปีหน้านะครับผมที่มีความสุขนะครับผมแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเงินทองไหลมาเทมานะครับคิดสิ่งใดสมความปรารถนาตลอดทั้งปีนะครับผมก็ถือว่าเป็นการอวยพรนะฮะก่อนที่จะขึ้นปีใหม่กันนะครับผมแล้วก็มาอยู่กับพี่แฮมนะครับทิ้งท้ายสัปดาห์สุดท้ายนะครับผมกับปี 2022 นะครับผมกับซีรีส์เรื่องเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวนะครับผม EP ที่3ก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวต้องขอขอบคุณก่อนด้วยนะครับทาง JMTV ที่อนุญาตทำ reaction เรื่องนี้ได้เรื่องนี้นะครับ EP ก่อนเนี่ยคือทิ้งกันไว้นะครับคือเหมือนกับว่าเขาก็เลยเห็นความสวยของตัวละคร2ตัวมากขึ้นนะครับระหว่างตัวปาล์มนะครับผมแล้วก็หนึ่งเดียวนะฮะที่เรียกสนิทสนมกันมากขึ้นแล้วก็การใช้ชีวิตของตัวปาล์มที่ต้องเข้ามาอยู่ในโรงเรียนเดียวกับหนึ่งเดียวจะเกิดอะไรขึ้นบ้างและหนึ่งเดียวต้องเจออะไรในโรงเรียนบ้างนะครับผมก็จะเห็นว่า2คนนี้ต้องเข้ามาจอยกันและรวมถึงการเปิดตัวละครคนอื่นๆที่ออกมาในซีรีส์มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของฝั่งปาล์มนะครับผมที่เป็นแบบของคุณพ่อนะครับผมรวมถึงตัวละครของผู้หญิงที่เข้ามาใหม่นะครับผมรวมถึงตัวละครของหนึ่งเดียวที่มีตัวละครของเบนเข้ามามีช็อปเปอร์เข้ามานะครับผมก็เราจะเห็นหลายๆคนเข้ามามากขึ้นเป็นการเปิดตัวละครใหม่ๆมากขึ้นทีนี้ต้องรอดูใน EP 3เนี่ยเรื่องราวของทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อนะครับผมเรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไรนะครับตัวละครที่น่าไว้ใจจะเป็นคนไม่น่าไว้ใจหรือเปล่าหรือตัวละครที่ดูเหมือนจะไม่น่าไว้ใจอาจจะเป็นคนที่ไว้ใจได้ก็ได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามกันมาตลอดนะครับตอนนี้ช่องได้ 100,000 Subscribe แล้วนะครับติดตามกันต่อไปนะครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ support กันมาเรื่อยๆนะครับจะขอให้พลังนี้เป็นพลังใจสำคัญนะครับในการให้ตัวผมเองนะครับมีพลังในการทำช่องนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สัญญาว่าจะทำช่องออกมาให้มีคุณภาพคงคุณภาพไว้ตามเดิมนะครับแล้วก็มีแต่มากขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับผมกับ EP ที่3นะครับผมไปเลยความรู้สึกนี้ไหมนะผังเหย่ผังเหย่จำได้ใช่ไหมเขามาคิดแบบนี้แหละมั้งกูกับมึงเนี่ยไม่สนิทกันอีกอะนี่มึงสังเกตกูด้วยเหรอนึกว่าสนใจแต่แม็กกี้ผมก็ตั้งใจดูคนหนึ่งอยู่ตลอดนะครับ เฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ยปาล์มเฮ้ยคุณครับเธอต้องช่วยปกป้องเขา ฉันไว้ใจเธอได้ใช่ไหม ได้ครับคุณธัญญาผมจะดูแลคุณหนึ่งให้ดีที่สุดครับโทษทีครับพ่อพอดีผมลืมเข็มขัดไว้อะไอ้ปาล์มถ้ามึงจะไปกับคุณหนึ่งเนี่ยมึงต้องมารอเขาไม่ใช่ให้เจ้านายมารอแบบนี้เข้าใจไหมขอโทษครับไปรีบขึ้นข้างหน้าเลยไปเอาปามานั่งข้างหลังดีกว่าครับ คุณหนึ่ง จะดีเหรอครับคุณหนึ่ง เอาใหญ่เลยคุณหนึ่งผมไม่อยากนั่งคนเดียว อีกอย่างตอนลงจากรถเนี่ยปาล์มจะได้ไม่โดนล้อด้วย ไม่เป็นไรหรอกครับไอ้ปาล์มมันจัดการได้ผมด้วยครับ ผมก็โดนล้อด้วยได้ครับคุณหนึ่งปาล์มวันนี้นั่งข้างหลังกับคุณหนึ่งเดียวนะได้ครับพ่อไปเร็วเลยคุณหนึ่งเดียวฉันเอาใหญ่นะคุณหนึ่งเดียวเริ่มใช้อำนาจในทางที่ชอบนะกีฬาเดี๋ยวแอบเห็นนะเดี๋ยวซื้อให้แน่เลยอ่ะในหัวมึงนี่มีแต่บาสเนาะคำศัพท์ที่อาจารย์ให้ท่องอะท่องได้ยังก็พอได้แล้วนะครับ ที่คุณหนึ่งเคยสอนผมมาผมก็พอจำได้อยู่ครับ ความรู้อะมันก็จำเป็นนะการใช้สมองก็สำคัญพอๆกับการใช้ร่างกายการที่มึงรู้อีกภาษาวันหนึ่งอาจจะเป็นประโยชน์กับมึงก็ได้นะร่างกายมึงเสื่อมได้แต่สิ่งที่อยู่ในสมองอะไม่มีใครเอาไปได้นะเสื่อมได้เหมือนกันลูกโตขึ้นนะนี่เป็นอยู่ตอนนี้เบลอได้เหมือนกันลูกแล้วถ้าเกิดโดนตีหัวครับถ้าโดนตีหัวสมองกระทบกระเทือนเนี่ยก็ทำให้ลืมได้เหมือนกันนะครับมึงกวนตีนอะ เปล่าครับผมแค่คิดว่าการใช้กำลังก็สำคัญพอๆกับการใช้สมองงั้นมึงก็ใช้กำลังไปแล้วกันเดี๋ยวกูเป็นสมองให้อยู่ด้วยกันจะได้พอดีต้องอยู่ด้วยกันนะถึงจะพอดีพ่อมองด้วยสายตาแบบลูกชาย
true คำที่อยู่บนกระดานเนี่ยเป็นคำที่ครูสุ่มขึ้นมานะครับเพื่อให้เราเนี่ยอ่านแล้วก็แต่งประโยคให้เราสื่อฟังนะครับอ่ะไหนใครอยากจะลองอ่านดูก่อนครับไม่มีโอเคงั้นเดี๋ยวเราซื้อขอสุ่มเลขที่นะครับ21 ตีเหริน 21 ผมครับ เชิญครับ เนี่ยสุ่มโดนตลอดคุณครูเนี่ย ตีเรนครับ ตีเหริน แปลว่าศัตรูครับ ขันถามตีเหรินแปลว่าศัตรูนะครับ ตีเหรินเจีย โอเคปานกร你造句给我听吧แต่งประโยคให้เราซื้อฟัง1ประโยคครับ我是敌人的朋友พูดเลยครับเด็กเส้นอยากฟังประโยคคมๆอะครับ 狗嘴里吐不出象牙。很好狗嘴里吐不出象牙นะครับเมื่อกี้หนึ่งเดียวใช้คำว่าอะไรแต่งประโยคครับ โกครับแปลว่าสุนัข 很好นะครับงั้นเดี๋ยวโอเคนะหนึ่งเดียวได้คะแนนจากปานกรไปด้วยนะครับโอเคอ่ะมีคำไหนครับคำต่อมาใช่เหรอใครอยากจะแต่งครับ ชอบการที่โฟกัสไปที่ผลโยกก่อนแล้วโฟกัสที่ตีเหรินเพื่อนก็คือศัตรู ดีเลยว่าใครทำวะเชี่ยนี่สมควรไม่ใช่สมควรเลยนะที่คนทำโกงอ่ะเชี่ยหนึ่งแม่งขี้โกงจริงแม่งสมควรใจได้เลยว่าเฮ้ยแม่งถ่ายเป็นประจานดีกว่าถ่ายคลิปนี้แม่งมาแล้วอ่ะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย คนขี้โกงอ่ะให้เงินนะดิมึงเอาว่า เฮ้ยพวกมึงทำอะไรเนี่ย จะไปทำอะไรก็ทำไป ไป อะไรวะโอ้โหขี้โกง ไปทำอะไรใครวะ อีกแล้วเหรอวะตั้งแต่พ่อมึงตายไปเนี่ยโดนพวกแม่งเล่นหนักขึ้นเรื่อยๆนะเว้ยเดี๋ยวกูช่วยเก็บ แล้วนี่ที่บ้านเป็นไงบ้างอะวุ่นวายเลยดิตั้งแต่พ่อมึงตายไปอะ ก็มีแต่เรื่องอะแม่ต้องขึ้นมาบริหาร อาก็ไม่พอใจที่แม่กูบริหาร แล้วกูต้องปรับตัวอีก มันไม่ง่ายเหมือนตอนที่พ่ออยู่อะ กูเข้าใจนะเว้ย แล้วพ่อมึงอะเป็นไงบ้าง กูเพิ่งเห็นได้ข่าว เขาก็โอเคอะเรื่องของผู้ใหญ่ให้เขาจัดการอะไม่ต้องเป็นห่วงกับมึง กูเห็นล็อกเกอร์มึงแล้วนะ เดี๋ยวกูช่วยหาแม่ว่าใครท ทำไมทุกคนชอบคิดว่ากูไม่สามารถดูแลตัวเองได้วะ ำกูรู้ว่ามึงดูแลตัวเองได้ แต่มึงอะหัดเปิดใจให้คนอื่นเข้ามาบ้างก็ดีนะ โลกนี้ไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกแต่แบกโลกมันหนักเลย กูขอถามอะไรมึงหน่อยดิ ว่า มึงกับไอ้ปาล์มนี่เป็นอะไรกันวะ เราจะจีบเขาเราก็ต้องรู้ เพื่อนร่วม ส ห้ เต อง ตั อะ สก่อนนะ ทำไมอ่ะ อ มีปัญหากับมันเหรอ เฮ้ย ไม่ได้มีปัญหา แต่กูแค่สงสัยอ่ะ กูเห็นมานั่งรถกลับบ้านไปกับมึง อยู่บ้านเดียวกันเหรอ
ถ้ากูบอกมึงห้ามบอกใครนะ มึงไว้ใจกูได้เลย มันเป็นลูกคนขับรถที่บ้านกู แม่กูเลยให้มาเรียนด้วยกัน ตั้งแต่ป้าเสีย แม่กูเป็นห่วงว่าจะมีคนมาทำร้ายกู ก็เลยให้มันมาดูแล อืม ก็แบบว่า ไอ้ปาล์มเป็นบอดี้การ์ดมึงงี้เหรอ ก็ไม่ใช่อ่ะ แค่เพื่อน อ๋อ เข้าใจแล้ว จริงๆ มึงไม่ต้องมีมันก็ได้นะ ถ้ามึงต้องการเพื่อน หรือว่าคนที่ดูแลมึงได้อะ เขาแค่เพื่อน กูว่ากู เพื่อน ทำได้ หรือ นะ เปล่า อ๋อไม่เชื่ออีก มึงเรียกกูบริการดเลยก็ได้ เดี๋ยวไปฝึกเพิ่มอีกหน่อยนึง พร้อมกับหาแว่นกันแดดเท่ๆ แล้วก็ตัดสูตรมาเดินตามหลังมึงเป็นบริการดเลยก็ได้นะ แบบจอห์นวิกเลยปะ มึงยิงปืนกับต่อยมวยเป็นปะล่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไม่ขนาดนั้นหรอก แค่ขอให้มีคนเชื่อใจกู แล้วไม่ทำเหมือนกับว่ากูอ่อนแอ แค่เนี้ยก็พอใจละ สเต็ปอัพ งั้นกูก็เป็นให้มึงได้เลยนะ ไม่ต้องฝึกเพิ่มด้วย เฮ้ย ปาล์ม อ้าวเบน นี่มึงสนใจเต้นรำหรือว่า มึงแค่ตามหนึ่งเดียวมาวะ กูก็ชอบบรรยากาศที่นี่ ชอบอะไรเก่าๆ ก็เลยขอมาด้วย ไม่ใช่เพราะว่าแม่หนึ่งเดียวให้มึงมาดูแลมันหรอก ไอ้หนึ่งอะเล่าให้กูฟังหมดแล้ว ว่ามึงเป็นใคร กูเข้าใจนะว่า แม่มันเป็นห่วงมันอะแต่มึงก็ไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะ ปล่อยให้มันได้มีชีวิตเป็นของมันบ้างเถอะ ไม่จำเป็นต้องมีบริการหรอก มันคงไม่มีใครคิดที่จะมาฆ่ามันหรอก แค่เรื่องแกล้งกันในโรงเรียนอะนี่กูเป็นพนักเรียนนะ กูจัดการได้ มึงจะได้มีเวลาไปใช้ชีวิตของมึง ชอบเล่นบาสไม่ใช่เหรอ ไปสมัครชมรมบาสไหมอะหรือว่าให้กูฝากให้ไหม ไม่เป็นไร กูแบ่งเวลาได้ โอเค ก็ เขาไม่ให้บอกคนอื่นแต่คือมาบอกตัวหนึ่งให้มาบอกปาล์มไม่นะ กูมีอะไรจะบอกมึงอย่างนึงนะ ช่วงนี้เนี่ย มึงอาจจะเจอกูบ่อยหน่อย ยังไงก็ ไว้ใจกูหน่อยแล้วกัน กูไม่ทำร้ายหนึ่งเดียวมันหรอก อ้าวเบน อ้าวแม็กกี้ นี่มาเล่นดนตรีเหรอ เปล่าอะวันนี้มาให้กำลังใจหนึ่งเดียว โอ้ยทำไมมีแต่คนให้กำลังใจหนึ่งเดียวเต็มไปหมดเลย ทั้งแกป่า ก็เราเป็นคนชวนมันมาที่นี่นี่ เราก็เลยต้องมาเช็คฟีดแบ็กด้วยตัวเอง ลุงป้าเขาชอบ มีวัยรุ่นมาบ้าง จะได้รู้สึกว่าตัวเองไม่แก่ เดี๋ยวจะมีจัดงานเลี้ยงที่สโมสรด้วยนะ แกต้องมาด้วย เพราะว่างานเนี้ยน่ารักมาก มีแต่คนแต่งตัวกันเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะเป็นวันที่ฉันอะสวยที่สุดด้วย
านด้วยนะ มาได้แต่งตัวหล่อๆมาเลย มาเต้นรำกับเราก็ได้ ไม่ต้องไปชวนมันหรอก ไอเนี้ยไม่ใช่สายเต้น สายใช้กำลังมากกว่า แกไปเต้นกับมันเนี่ยระวังนะ รู้ มันเหยี ค ยบ วาม ตีน จ แก ริง นะ แล้วมันมาขยี้ โอ๊ย ว่ะนี่มันนะ มาเต้นกับเราบ่อยๆอ่ะ เดี๋ยวก่อนวันงานก็เต้นได้เอง เชื่อเราดิ เอาหนึ่งเดียว เก่งมากสุดยอด ขอบใจมากเมื่อกี้ เสร็จแล้วเหรอ เสร็จละเดี๋ยวเขาเปิดเพลงให้ลุงป้าเขาเต้นต่อ ว่าแต่ มึงมาทำอะไรอ่ะ ก็มาดูคนที่บอกว่าเล่นเป็นโนไม่เป็น เล่นเป็นโนไม่ได้ เล่นเป็นโนไม่เก่ง ถ่อมตัวสุดๆ โคตรมืออาชีพเลย เวอร์ละ เอ้าพูดจริง เฮ้ย เราชอบจังหวะเพลงนี้มากเลยอ่ะ พ่อเราเคยสอนเต้นตอนเด็กๆ จังหวะมันแบบฟังแล้วอารมณ์ดี อยากขยับตามเลยอ่ะ มาเต้นกันไหมเดี๋ยวเราสอนเอง ไม่เป็นไรดีกว่า เรานับจังหวะไม่ค่อยเก่งอะ เฮ้ย ไม่เป็นไร ของแบบเนี้ยมันฝึกฝนกันได้ ถ้าเจอครูดีๆแบบเรา มาไปเดี๋ยวปาล์มเราช่วย ลองมา ไม่โอเคนะคุณห จั นึ่ บ งเดี๋ยวไม่ หลัง ค่อยโอเคเท่าไหร่นะดูสาย โอ ตา เค นะ จับมือนะ ไป เหมือนแม็กกี้กับเบนทำงานเป็นทีมเดียวกันเลยอะ ไปเต้นกันไหม ไม่อ่ะ ไม่ใช่แนว โหก็แค่เต้นๆไปตามจังหวะ เดี๋ยวกูนำให้ก็ได้ เต้นผิดก็ไม่ต้องซีเรียสเลย ไม่มีใครเขาจับผิดหรอก โอ้โหนะจังหวะไม่เก่งปาล์มนะจังหวะไม่เก่งอื้อหือนี่มันมืออาชีพชัดๆตอนนี้การหมุนตัวมาเจอกันแล้วแหละดูสายตาดูสายตาBen is here กูรู้ว่ามึงดูแลตัวเองได้ แต่มึงอะหัดเปิดใจให้คนอื่นเข้ามาบ้างก็ดีนะ โลกนี้ไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก คิดถึงเบนแต่ภาพของปาล์มก็เข้ามาอ่ะกำไรคนดูแหละ ชอบเวลาตัวละครเขามโน
คิดอะไรอยู่อีก ดึกแล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า นอน คุณธัญญาจะจัดการยังไงกับผู้เสียหายที่กำลังร้องเรียนอยู่หลายคนคะ แล้วแบบนี้สัญญาที่ดินมีอะไรผิดปกติไหมครับ คืออย่างนี้นะคะ คือสัญญาที่ตกลงกันไว้เนี่ยครบกำหนดแล้ว 30 ปีเต็ม แล้วตอนนี้ทางบริษัทก็กำลังมองหาการลงทุนแบบใหม่ เพื่อที่จะให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นค่ะ แต่ก็มีชาวบ้านหลายคนที่แจ้งว่าพวกเขาไม่รู้เรื่องนะครับ ใช่ครับ ใช่ค่ะ เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าทางเราเนี่ยแจ้งล่วงหน้าก่อนมาแล้ว 1 ปี แล้วเราก็บอกแล้วด้วยนะคะว่าถ้าใครเดือดร้อนเราพร้อมที่จะเยียวยาเต็มที่ค่ะ ผมเองก็เดือดร้อนไม่ต่างจากทุกคน สัญญาที่ผมมีเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยที่คุณพิภพยังบริหารอยู่ ซึ่งเราตกลงกันไว้นานแล้ว แต่พอภรรยาคุณพิภพเข้ามารับช่วงต่อเนี่ย ก็จะมาเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้อง มันไม่ได้ ไม่อย่างนั้นน่ะทุกอย่างที่ผมสร้างมาเนี่ย มันก็จะพัง เป็นอะไรจ๊ะฮะหน้าเครียดเชียว ผมดูข่าวเรื่องเวรคืนที่ดินกับแม่ ก็เลยเป็นห่วง โอ้ยนี่ไม่ต้องเป็นห่วงแม่หรอกนะ เรื่องแค่เนี้ย แม่จัดการได้ รู้ไหมว่าที่ดินเนี้ย เป็นที่ดินของเรา เราต้องเอาคืน เราปล่อยให้พวกเขาอะทำธุรกิจจากที่ดินของเรามานานมากพอแล้วนะ แล้วพวกเขาอะยังเอาพื้นที่ของเราอะไปทำธุรกิจมาแข่งกับเราด้วย เราไม่ผิดนะหนึ่ง ผมถามแม่จริงๆอะแม่อยากรับหน้าที่นี้ต่อจากป้าจริงเหรอ หนึ่งไม่อยากให้คนเกลียดแม่อะหนึ่งไม่อยากเห็นแม่โดนทำร้าย นี่ แต่มันเป็นสิ่งที่แม่ต้องทำไงหนึ่ง แม่ปล่อยให้คนอื่นทำอ่ะ แม่ก็ไม่ไว้ใจ ที่แม่เหนื่อยเนี่ย แม่เหนื่อยเพื่อหนึ่งนะ มันเป็นสมบัติของครอบครัวเนาะ แล้วอีกหน่อยเนี่ยนะหนึ่งเนี่ยก็ต้องมารับหน้าที่ดูแลต่อจากแม่ แต่แม่ก็ต้องดูแลตัวเองมากกว่านี้ฮะแม่ต้องระวังตัว ตั้งแต่ป้าไม่อยู่อะทุกอย่างมันดูอันตรายขึ้นหมดเลย เหมือ นะ นเจตจำนงของป้าคือตั้งใจทำเพื่อหนึ่งแม่ก็มาสืบต่อเจตจำนง แม่ดูแล ขป้า ตัวเองได้ แล้วแม่ก็อยากให้หนึ่งดูแลตัวเองได้เหมือนกันนะลูก โอเคไหม ครับผม นี่ แม่ส่งปาล์มให้ไปเรียนยิงปืนกับหนึ่งด้วยนะหนึ่งจะได้มีเพื่อน ยังไงแม่ก็อยากให้หนึ่งอ่ะเปิดใจกับเขาหน่อย เขาอาจจะต่างจากหนึ่งนะ แต่แม่เชื่อว่า เขาจะเป็นคนที่หนึ่งไว้ใจได้นะลูก ไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะโอเคไหม ครับ วันนี้มาโอ้ยแม่ดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว กฎการใช้อาวุธจะมีด้วยกัน 4 ข้อนะครับ กฎข้อที่ 1 บอกว่าพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกนั้นมีกระสุนบรรจุอยู่ กฎข้อที่ 2 บอกว่าแนวรองป้องปืนจะต้องชี้ไปในทิศทางที่เราจะต้องการจะยิงหรือทำลายเท่านั้น กฎข้อที่ 3 บอกว่านิ้วชี้จะต้องอยู่นอกโก่งไกปืนตลอดเวลา กฎข้อที่ 4 บอกว่าผู้ยิงนั้นจะต้องมั่นใจในเป้าหมายของตัวเอง หัวกระสุนนี้เนี่ยต้องไม่ไปทำร้ายใครแล้ว นอกจากเป้าหมายที่เราต้องการ ทำไมมึงยิงแม่นจังวะ มึงยิงมานานยัง ก็หลายปีแล้วนะครับ
เพราะว่าเวลาผมออกเรือ ผมก็จะพกปืนไว้ตลอดกันไว้ว่ามีโจรมาปล้นอ่ะ แล้วเวลามึงยิงอะในหัวมึงคิดอะไรอยู่ คิดถึงคนที่มึงเกลียดปะแบบอยากจะยิงให้เขาตายอะ ไม่นะครับ ผมไม่ได้ใช้ความเกลียดเป็นเป้าหมาย แต่เวลาที่ผมยิงเนี่ย ผมกำลังคิดว่าผมปกป้องใครสักคนอยู่ และคนคนนั้นน่ะจะต้องเป็นคนที่สำคัญสำหรับชีวิตผม เป็นคนที่ผมรัก เป็นคนที่ผมรู้สึกว่าผมแคร์เขามากๆ คนที่ผมรู้สึกว่าผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา และพอนึกถึงคนคนนั้นเนี่ย มันจะทำให้ผมรู้สึกตั้งใจมากขึ้นครับ ความรักอ่ะมันมีพลังมากกว่าความเกลียดเยอะนะครับ คุณหนึ่งลองดูไหมครับ ลองนึกถึงคนที่คุณหนึ่งรักที่สุดดู คนที่คุณหนึ่งคิดว่าคุณหนึ่งตายแทนได้ คุณหนึ่งมีไหมครับ แม่ไง กูแคร์แม่มากที่สุด งั้นคุณหนึ่งก็ลองเล็งเป้าหมายและนึกถึงแม่ดูครับ คุณหนึ่งลองเล็งดูนะครับแล้วนึกว่าคุณหนึ่งกำลังปกป้องแม่คุณหนึ่งอยู่ ตอนนี้ไม่ได้ถึงแม่แล้ว ไม่ได้ถึงแม่แล้วนึกถึงอย่างอื่นแล้วมันแม่นเพราะเขาประคองมืออยู่หรือเปล่านะ แล้วมึงอะเวลามึงยิงมึงคิดว่ามึงปกป้องใครอยู่ หรือมึงมีคนที่มึงรักมากที่สุดไหม โดนคำถามกลับ อย่ากลัวเลยถ้าฟ้าจะพาให้เราต้องห่างกันแค่เธอรอตรงนั้นแล้วฉันจะหาเธอให้เจอ แต่รู้มีคนปกป้องเลยกันแม่นขนาด เป็นอย่างไรให้เธอจำไว้เลยว่าฉันคนนี้จะอยู่ ช็อปเปอร์ เฮ้ยไปทำอะไรวะ เฮ้ย พ่อกูมาคุยกับแม่มึงอะสงสัยจะเรื่องใหญ่วะกูเหยียดใส่กูตั้งแต่รถ แล้วมึงอะถึงไหนละ เล่นหุ้นรวยยัง อายุน้อย100 ล้านยังเนี่ย แหม อายุน้อย100 ล้านเนี่ย กูว่าน่าจะเป็นมึงมากกว่านะครับ กูยังไปไม่ถึงไหนเลย ยังไงเดี๋ยวมึงได้เป็นเจ้าของโรงแรมแน่นอน ต่อไปนี่กูต้องเรียกท่านประธานหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย ไร้สาระ ถามหน่อย มึงสนิทกับเบนที่เป็นประธานนักเรียนใช่ปะ เคยสนิทตอนม .4 อ่ะ มึงถามไหมวะ เปล่า มันชวนกูเข้าชมรมดนตรีอ่ะ ก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นคนไง ก็ดีอ่ะมึง มันก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งใครๆก็เลยรักมัน ก็เลยเลื่อนเป็นประธานนักเรียน แล้วมึงไม่สนิทแล้วเหรอวะ อธิบายไงดีวะ คนเราโตขึ้นความชอบมันก็ไม่เหมือนกันอ่ะ มันก็เลยห่างกันไปเอง แต่มึงอย่าอะไรกันมากแล้วกันนะเว้ย แม่งจริงจังกับใครไม่ค่อยนานหรอก หมายความว่าไงวะ โดนมาก่อนรู้ ป๋าเขากูก็พูดไปเรื่อยอ่ะ เดี๋ยวมึงก็รู้จักมันเอง นี่ผมถามจริงๆนะพี่ดูแลไหวเหรอ โรงแรมตั้งเยอะแยะ แล้วตอนนี้ค่าคอร์สก็บานปลายไปหมดแล้ว พี่จะห่วงไว้ให้ใคร ผัวก็ตายแล้วลูกก็มีอยู่คนเดียวไล่หนึ่งเดียวมันก็ไม่เห็นจะสนใจอยากจะทำต่ออะไรเลย พี่ดูไอ้ช็อปเปอร์ลูกผมดิ ยังมีแววกันเลยวันๆมันเล่นหุ้นได้กำไรเป็นแสน อ้าวก็ดีแล้วไง เธอกับลูกก็จะได้ไปเปิดบริษัทของตัวเอง
นี่แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงหนึ่งเดียวนะพี่จะสอนเขาเองหนึ่งเดียวมีเวลาอีกเยอะ แล้วเขาก็มีความสามารถมากพอที่จะทำอะไรก็ได้ทุกอย่าง ขอให้รอดแล้วกันพี่พ่อมันก็ตายไปแล้ว ส่วนแม่ก็สร้างศัตรูรอบด้านเลย นี่ยังดีนะพี่ที่มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นน่ะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอย่าหาว่าผมแช่งนะมันเสี่ยงพี่จะต้องให้ตัวเองเจ็บมากกว่าที่โดนมาใช่ไหมถึงจะยอมวางมือ นี่เป็นห่วง หรือว่าขู่พี่คะ เป็นห่วง ผมเป็นห่วงทั้งพี่แล้วก็เป็นห่วงหนึ่งเดียวนั่นแหละถ้าเกิดอะไรกับพี่ขึ้นมาไอ้หนึ่งมันจะทำไงพี่จะให้มันกลายเป็นเด็กกำพร้าเหรอ ขอบคุณมากนะคะ ที่เป็นห่วงครอบครัวพี่ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงหนึ่งเดียวหรอกถ้าพี่เป็นอะไรไป คนเดียวที่มีสิทธิ์ในเกียรติตระกูลเมธีก็คือหนึ่งเดียวเท่านั้น เด็กมันจะไหวเหรอพี่ ข้างนอกมีแต่ศัตรูเต็มไปหมดเลยนะ ให้เวลาเขาหน่อยค่ะ เดี๋ยวเขาก็แข็งแกร่งพอแล้วอีกอย่างเนี่ยนะศัตรูข้างนอกเนี่ย มันไม่เท่ากับศัตรูข้างในหรอก เพราะว่าไอ้ศัตรูข้างในเนี่ย มันกัดลึกกำจัดยากกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม งั้นผมก็ขอให้หนึ่งเดียว มันไม่มีจุดจบเหมือนพ่อมันแล้วกันนะ ไอ้ปาล์มมึงอยู่บ้านหลังนี้ด้วยเหรอเนี่ย ใช่ครับ พอดีพ่อผมทำงานอยู่ที่นี่ เฮ้ยมึงคงมาคับอะไรกับกูวะ คุยกับกูเหมือนตอนที่โรงเรียนดิ ไม่เป็นไรเว้ย ป้าธัญญาก็ใจดีนะ ส่งมึงไปเรียนโรงเรียนเดียวกับไอ้หนึ่งเดียว แบบนี้มึงไปอยู่โรงเรียนไม่ต้องไปเป็นคนรับใช้แม่งเหรอวะ เอ้ย กูขอโทษ ถ้ากูพูดอะไรแล้วมึงไม่สบายใจอะแต่กูไม่ได้คิดอะไรนะ แล้วกูก็สัญญาด้วยว่ากูจะไม่บอกใครที่โรงเรียน กูกลัวมึงโดนล้ออะแต่ดูจากทรงมึงเนี่ยหน้าต่อยพวกแม่งสลบหมดอะ นี่เป็นไง ได้ไปคัดชุมนุมบาสยัง ก็ไปมาบ้าง เรื่องเรียนอะมึงมีอะไรมึงปรึกษากูได้เลยนะเว้ย ช็อปเปอร์กลับบ้านนี่ใครเนี่ย มันใช้ใหม่เหรอ่ะ ผมลูกพ่อชานนท์ครับ ไอชานนท์มีลูกชายด้วย ไอ้ปาล์มมันเรียนห้องเดียวกับผมไหมพ่อ ชื่อปาล์มเป็นเรื่องนี้ไอชานนท์มันเอาตังค์ที่ไหนส่งลูกเรียนโรงเรียนแพงๆเนี่ย พอดีคุณธัญญาช่วยฝากไว้ให้ครับ อ๋อ คุณธัญญา คุณธัญญาเข้าใจดีนะทำการกุศลกับการศึกษา ให้โอกาสเด็กยากจน ดีๆทำบุญไว้เยอะๆ จะได้ช่วยต่อชีวิตได้บ้าง ไป เดี๋ยวกูไปก่อนนะ อ้าวไอ้หนึ่งไม่รีบไปเรียนคาร์ดว่ายน้ำเหรอวะ แป๊บนึงเก็บของแป๊บ งั้นเดี๋ยวกูรอ
ว่ารอแล้วดูรหัสนะแล้วส่งรหัสไปให้นะ เหนื่อยชิบหายนี่ว่าแค่รอบเดียวเนี่ยให้กลับไปเรียนกระบี่กระบองกันดีอีกกูไม่ไหวเหมือนกันโคตรเหนื่อยเฮ้ยเดี๋ยวกูไปห้องน้ำก่อนนะเว้ยเอ๊ะหรือว่ากูฉี่ในนี้ดี ไม่มีใครรู้โอ้โหกระโปรงบอกกูทำไมอ่ะถ้ามึงไม่บอกกูนะกูไม่ว่าอะไรเลยไป ถ้าเลือกได้มึงอยู่ในสัตว์ทั้งวันเลยใช่ไหมมีความสุขนะมึงอ่ะ ทุกคนก็ต้องอยากทำสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขสิครับเหมือนวันที่คุณถึงเล่นเปียโนไง เดี๋ยวนี้ย้อนกูเนาะดีละ สู้กูบ้าง กูจะไม่ได้ด่ามึงอยู่คนเดียว คุณหนึ่งไม่ได้ด่าครับ แต่คุณหนึ่งก็ขี้บ่นเอง ขี้บ่น มึงนะพอได้โอกาสอ่ะร้อยเลยนะ คุณหนึ่งครับ ผมมีอะไรจะถามหน่อย ว่า คุณหนึ่งบอกเบนเหรอครับ เรื่องที่ผมเป็นคนใช้บ้านคุณหนึ่ง เฮ้ยมันมาคุยกับมึงเหรอ กูไม่ได้ตั้งใจนะ มันเห็นมึงตอนที่เราขึ้นรถด้วยกันอ่ะ กูเลยไม่กล้าโกหกมัน เดี๋ยวกูไปคุยกับมันให้นะ ไม่เป็นไรดีกว่าครับคุณหนึ่ง ผมไม่ได้โกรธอะไรครับ เอาจริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ของคนหนึ่งอ่ะที่จะบอกใครก็ได้ แต่กูไม่เคยเรียกมึงว่าคนใช้เลยนะ ไม่เป็นไรครับคนหนึ่งจะเรียกอะไรผมก็ได้ทั้งนั้นอ่ะผมไม่ถือครับ กุญแจเปิดฉันว่านี่แหละ น้องพวินนี่แหละ ภูมิ อ้าว ไอ้หนึ่ง กูกะแล้วต้องเป็นมึง นี่มึงฉลาดขึ้นแล้วเหรอวะ กูก็สงสัยมาสักพักแล้ว เลยลองถอดสร้อยให้มึงเห็น แล้วก็ติด GPS ไว้ กะแล้วว่าคนที่แกล้งอ่ะ จะต้องมาเล่นของที่กูรัก ทำไมวะ มึงจะทำอะไรกู จะปลุกพ่อได้โดนยิงตาย เพราะขี้โกงชาวบ้านขึ้นมา สั่งฆ่ากูเหรอ พ่อกูไม่ได้โกง ทำไมวะ กูนึกว่าเราเป็นเพื่อนกันนี่ อยากรู้มากเหรอ อยากรู้มากใช่ปะก็เพราะว่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงไง ไอ้เหี้ยหนึ่ง นี่ มึงโกรธที่แม่กูเวรคืนที่ดินเนี่ยนะ ใช่ พ่อมึงก็ทำสัญญาเอาเปรียบบ้านกูเพราะตายเนี่ย
แม่มึงก็มายกเลิกสัญญาอีกมึงรู้ปะว่าบ้านกูต้องเสียไปเท่าไหร่บ้านกูต้องพังพ่อกูจะฆ่าตัวตาย ก็เพราะว่าสันดานนายทุนพ่อแม่มึงไง เท่านี้เหรอ มึงถึงต้องแกล้งกูอะมึงคือคนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ตั้งแต่กรีดกระเป๋ายันใบปลิว ก็กูอยากให้ทุกคนรู้ไงว่าพ่อมึงมันเฮี้ยแล้วลูกอย่างมึงอ่ะก็ไม่สมควรได้รับสิ่งดีๆที่พ่อทิ้งไว้ให้ด้วย พ่อมันเฮี้ยลูกก็ควรได้รับสิ่งเฮี้ยๆด้วย โอเค กูเข้าใจทำไมมึงโกรธงั้นกูไม่ขออะไรมาก กูขอแค่สร้อยพ่อกูคืนพ่อกูให้ก่อนตาย กูขอแค่เนี้ย แล้วเราก็จบกัน สร้อยเนี่ยสร้อยแทนใจอ่ะเอาไว้นึกถึงพ่อขี้เหี้ยขี้โกงแม่มึงยังสารต่อความเลวบ้านมึงแม่งขี้โกงครอบครัวมึงก็ขี้โกงพ่อมึงสมควรตายในนรกแล้ว มึงหยุดด่าพ่อกูได้แล้ว ทำไมกูจะด่าก็พ่อมึงสมควรตายแล้วอ่ะพ่อมึงตายแล้วเว้ยพ่อเหี้ยๆของมึงอ่ะไม่ฟื้นมาหามึงหรอกพ่อมันตายไปแล้วเว้ยไอ้สัตว์มึงหยุดด่าพ่อกูได้แล้วมึงเจ๋งนะกะมึงเจ๋งนะกะ สักทีสิ คุณหนึ่งเป็นไรไหมครับคุณหนึ่ง ไอเด็กใหม่มึงยุ่งอะไรวะที่มันเรื่องของกูกับหนึ่งเดียว เสือก ทำไมกูจะเสือกไม่ได้วะฮะ มึงจะปกป้องมันทำไมเป็นลูกน้องมันเหรอหรือว่าแฟน โอ้โหเดี๋ยวนี้คุณหนึ่งเดียวลูกเจ้าพ่อมีแฟนสุดหล่อมาปกป้องว่ะได้ถ้ามึงอยากเสือกอะนะแน่จริงมึงก็เข้ามาเลยไม่กล้าว่ะ คุณหนึ่งเป็นไรไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยปังปาลวนนี่เฮ้ยปังเฮ้ยปาลวนหลังไอ้หมูเฮ้ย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 ไอ้ภูมิเละแน่นอนสภาพนี้ ป๋าพอแล้ว แล้วเวลามึงยิงอะในหัวมึงคิดอะไรอยู่ คิดถึงคนที่มึงเกลียดปะแบบอยากจะยิงให้เขาตายอะ ทำอะไรกันหยุดแย่หยุดไม่นะครับ ผมกำลังคิดว่าผมปกป้องใครสักคนอยู่ คนที่ผมรู้สึกผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา เป็นไงบ้างวะ ตอนนี้ภูมิมันถูกส่งโรงพยาบาลแล้วนะมันน่าจะหนักคอตัวอยู่อะไอ้ปามันเล่นแรงเกันไปหน่อยอะ เลยปาล์มอะเป็นไงบ้าง ไอ้นั่นก็หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ตอนนี้อาจารย์ส่งมันกลับไปแล้ว ก็น่าจะโดนทันบนด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าขั้นไหนนะ ต้องรออาจารย์เขาบอกอีกทีนึง
เป็นอะไรมากวะเนี่ย กูขอโทษนะเว้ยที่ไปช่วยไม่ทันอ่ะ ไม่เป็นไร แค่เนี้ยก็ขอบใจมึงมากแล้ว ให้กูช่วยไหม ไม่เป็นไรครับคุณหนึ่ง เดี๋ยวผมทำเองได้ อย่าดื้อสิ มาออกมานี่มา อย่าดิ้นสิ นิ่งๆ มึงรู้เปล่า ว่าการที่มึงช่วยกูเนี่ย มันทำให้มึงเดือดร้อนนะ มันมีภาพไปภูมิหลุดมา สภาพมันเละเลย ตอนเนี้ย คนทั้งโรงเรียนน่าจะกลัวมึงหมดแล้วมั้ง แล้วคุณหนึ่งกลัวผมไหมครับ ไม่อะก็แค่ตกใจ อะไรมันทำให้มึงขึ้นถึงขนาดนั้นวะ คงจะเป็นสัญชาตญาณมั้งครับ สัญชาตญาณ สัญชาตญาณก็บ้าแล้ว ไม่ห่วงตัวเองเลย ก็คนที่ผมต้องห่วงอ่ะ คือคุณหนึ่งไงครับ สมองไหลจ้ะ จะเพราะอะไรก็ช่างอะแต่คราวหลังเวลามึงทำอะไรอะมึงคิดถึงอนาคตตัวเองบ้าง ปล่อยให้กูเจ็บบ้างก็ได้ เจ็บจะได้จำคนเราอะมันต้องมีบาดแผลนะมันถึงจะเรียนรู้คราวหลังมึงก็ไม่ต้องปกป้องกูขนาดนั้นก็ได้ นี่มึงไปเอาคืนมาตอนไหนอะ ก็ตอนที่ผมต่อยกับภูมิแหละครับ พอมีจังหวะผมก็กระชากมันออกมาเลย ขอบใจนะ มึงใส่กูหน่อยได้ปะ ใช่ครับไม่ขาดหรอ จะใส่ได้อีกเหรอ งั้นเดี๋ยวผมกลับห้องก่อนนะครับ เฮ้ย อยู่เป็นเพื่อนกูก่อนได้ไหมอะกูอยากมีคนคุยด้วย แล้วมึงเจ็บตรงไหนอีกปะเนี่ย ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับ เพราะตอนผมทำประมงอ่ะ ก็เจอเรื่องแบบนี้บ่อย หรอ นี่มึงเป็นชาวประมงไปต่อ บางทีการพยายามทำดีกับคนที่ไม่ดีกับเราก็เป็นความพยายามที่สูญเปล่านี่จริงนะประโยคนี้จริง ห้องกูก็ใหญ่นะ เวลาอยู่คนเดียวก็เหงา ถ้าให้มึงขึ้นมานอนด้วยอ่ะ ก็ยังเหลือห้องอีกเยอะ ถ้ามึงชอบมันจริงๆเนี่ย มึงควรหาทางบอกมันนะเว้ย กูขอจูบมึงได้ไหม มึงเต้นกับคนอื่นได้ มึงเต้นกับกูไม่ได้อะฮะอะไรของมึงวะเนี่ย อะไรก็โอเคครับ ไม่รู้มันมีเรื่องอะไรกับคนในงานอีกอะฮะงานเต้นรำอะฮะผมไม่รู้เป็นแบบมาไม่รู้นักเลงที่ไหนด้วยนะครับแล้วดูว่าเหมือนกับปาล์มจะสู้ไม่ได้ด้วยนะครับผมโดนเหยียบข้อมือเลยนะฮะไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นต้องรอดูเลย EP หน้าจะเกิดอะไรนะครับผมEP นี้ก่อน EP นี้เนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครมันมีปมอะไรของมันอยู่นะครับผมรู้สึกว่ามันจะให้เห็นว่าตัวละครเริ่มเกี่ยวพันกับธุรกิจของที่บ้านแล้วว่าที่บ้านธุรกิจมันส่งผลอะไรเป็นวงกว้างบ้างเรามีความรู้สึกตอนดูคล้ายๆกับความ F4 นิดนึง
มันดูเอฟโฟที่เหมือนว่าธุรกิจของคุณแม่เนี่ยมันเริ่มส่งผลไปแบบว่าเป็นเอฟเฟกต์กับคนรอบข้างทำให้คนรอบข้างกลับมาทำร้ายคนที่เรารักนะครับผมอันนี้แน่นอนคือธุรกิจของครอบครัวเนี่ยอาจจะทำถูกต้องก็ได้นะครับไม่ได้ทำผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ความถูกต้องนั้นนะมันทำให้เกิดความที่เขาเรียกว่าเกิดผลตามมานั่นคือทำให้มันมีคนที่เสียผลประโยชน์แล้วคนที่เสียผลประโยชน์เนี่ยก็คือไม่โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเขาก็เกิดความเสียหายขึ้นมาแล้วมันก็ลามไปถึงผลกระทบต่อลูกเขาแล้วลูกเขาก็มาหาเรื่องที่แบบจะมาล้างแค้นหรือมาทำร้ายคนที่รู้สึกว่าทำให้เขาเป็นแบบนี้นั่นก็คือตัวภูมินั่นเองฮะในเรื่องนี้ก็คือว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาก็มาทำร้ายตัวของหนึ่งเดียวเพราะมองว่าหนึ่งเดียวและบ้านของหนึ่งเดียวเป็นสาเหตุให้บ้านของเขาเป็นแบบนี้จริงๆเขาอาจจะไม่สนใจก็ได้ว่าเรื่องมันเกิดเป็นยังไงนะพ่อเขาจะเล่าไม่ให้หมดก็ได้ไม่เล่าว่าความจริงคืออะไรก็ได้แต่เวลาคนมันเกลียดใครอะครับเวลาคนรู้สึกว่ามันเสียหายคนรู้สึกว่ามันเสียหรือมันผิดหวังอะไรบางอย่างมาคนรู้สึกว่าบางทีเราถูกเรามีความเสียหายอะไรบางอย่างอะเราจะไม่ค่อยโทษตัวเราเองก่อนนะครับผมเราจะโทษคนอื่นก่อนเราจะตีโพยตีพายหรือเราจะหาต้นเหตุว่าความผิดครั้งนี้หรือความเสียหายครั้งนี้มันเกิดจากอะไรแล้วเราก็จะเอาสิ่งนั้นไปโทษคนอื่นก่อนลองสังเกตตัวเองดูก็ได้ครับผมว่าทุกคนจะเป็นเหมือนกับว่าเราพยายามจะหาเหตุผลว่าที่เราเป็นตอนนี้มันเกิดจากอะไรโดยที่เราจะไม่คิดว่าเป็นเพราะเราก่อนนะครับผมส่วนใหญ่เราจะหาว่าโยนไปให้ความผิดให้กับคนอื่นก่อนซึ่งเราคิดว่าไม่แน่ว่าพ่อของภูมิอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้คือเขาอาจจะทำธุรกิจผิดจริงๆก็ได้เขาอาจจะทำธุรกิจที่มันกัดกินหรือว่ามันทำผิดต่อครอบครัวของตัวของหนึ่งเดียวจริงๆก็ได้แล้วเขาก็ทำจนเหมือนกับโดนคุณแม่เขาไล่ที่มาพอโดนไล่ที่มาเสร็จมันก็ทำให้ธุรกิจเขาเสียหายธุรกิจเสียหายเขาก็ไม่รู้จะโทษใครเขาก็โทษว่าเป็นเพราะว่าแม่ของหนึ่งเดียวแหละเป็นสาเหตุจริงๆเขาลืมโทษตัวเขาหรือเปล่าว่าตัวเขาอาจจะทำผิดมาตั้งแต่ต้นถ้าเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆนะครับเปรียบหมายความว่าถ้าสมมติว่าเรามีที่ดินผืนหนึ่งแล้วเราก็ปล่อยให้คนหนึ่งเข้ามาอยู่นะครับผมใจดีมากเลยว่าให้เขาอยู่ได้นะครับผมอยู่ไปเลยสัญญาไม่ต้องมีก็ได้อาศัยเราอยู่ได้แต่พออยู่ดีวันนึงผ่านไป10 ปีเขาก็มาบอกว่าเฮ้ยฉันอยู่มา10 ปีแล้วฉันขอสิทธิ์ครอบครองที่ดินผืนนี้ได้ไหมแล้วไปแจ้งความแล้วบอกว่าฉันอยู่มา10 ปีแล้วโดยไม่ได้ทำสัญญาเลยแต่เขาให้ฉันอยู่มา10 ปีแล้วฉันจะขอเป็นเจ้าของที่ดินได้ไหมเราก็จะมาไล่เราก็จะไปไล่ที่เขาพอไล่ที่เขาเสร็จแล้วเนี่ยมันกลายว่าเขาอาจจะทำธุรกิจบนที่ดินของเราเรียบร้อยหมดแล้วพอเขาโดนไล่ที่ไปเขาก็เสียหายถูกปะพอเขาเสียหายแต่เขาทำผิดกฎหมายนะเขาทำผิดกฎด้วยซ้ำตั้งแต่วันแรกแล้วเพราะเขาทำเหมือนกับว่าเราให้เขาอยู่แต่เขามาหักหลังเราว่าเขาจะเอาที่ดินของเราเป็นของเขาเองสมมติเป็นแบบนี้นะฮะอินเคสแบบเนี้ยถ้าความเสียหายมันเกิดขึ้นปุ๊บแล้วเขาก็ไม่โทษใครนะครับว่าโทษเราว่าเพราะเราที่เป็นคนไม่ดีเพราะเราที่ไม่ยอมให้เขาเพราะเราที่ทำให้เขาเสียหายเพราะเราทำให้เขาเจ๊งแล้วเขาก็ไปบอกลูกเขาคิดว่าลูกเขาจะโกรธครอบครัวเราไหมเราว่ามันมีความคล้ายๆกันแบบนี้อยู่ครับผมมันรู้สึกว่านั่นแหละคือสิ่งที่ภูมิมันเกิดขึ้นคือภูมิไม่รู้หรอกว่าความจริงๆมันเกิดจากอะไรสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรเขาไม่ต้องการฟังเหตุผลแต่เขาก็จะหาว่าใครต่างหากที่เป็นคนทำให้เขาเป็นแบบนี้และพ่อเขาก็โยนให้ครอบครัวนี้เขาก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าครอบครัวเนี่ยมีทำให้เขาเสียหายซึ่งเราบอกทำไมเราสึกว่าตรงเนี้ยมาทำให้ตัวละครอย่างภูมิมันดูเป็นมิติที่เป็นมิติด้านเดียวมิติด้านเดียวหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราแค่รู้ในมุมของภูมิว่าภูมิเสียหายมาแต่เราไม่รู้ว่าความเสียหายนั้นจริงๆมันเกิดจากครอบครัวหนึ่งเดียวจริงๆหรือเปล่าแล้วความผิดนั้นมันเกิดจากอะไรนะฮะเราเลยไม่เห็นปมของความรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวของตัวของภูมิมากขนาดนั้นด้วยความที่เรื่องไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเรื่องไม่ได้พยายามจะเล่าปมตัวละครตัวนี้แบบว่าโหแบบต้องยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะคะให้รู้แค่ว่าครอบครัวของหนึ่งเดียวมันก็ไปกระทบกับครอบครัวของคนอื่นเหมือนกันแล้วก็สร้างความเสียหายเพราะการที่เคยบอกตั้งแต่ตอนแรกว่าคุณเบนมาบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกหนึ่งเดียวไม่มีใครจะฆ่าหรอกหนึ่งเดียวไม่มีใครทำร้ายหรอกหนึ่งเดียวไม่มีใครสนใจหรอกเขาเป็นแค่นักเรียนคนหนึ่งมันก็ผิดนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันก็มีผลกระทบเหมือนกันว่าธุรกิจของหนึ่งเดียวจะทำให้ครอบครัวของคนอื่นในโรงเรียนเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วก็จะมาลิงทำร้ายหนึ่งเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ก็เลยหมายความว่าเราคิดว่าเรื่องการแค่โฟกัสตรงนี้แหละและพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นใครที่จะปกป้องหนึ่งเดียวก็คือเพื่อจะเปิดตัวละครให้เห็นถึงเลิฟไลน์นะครับผมความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นในเชิงของความรักระหว่างตัวหนึ่งเดียวกับตัวของน้องปาล์มของเราซึ่งปาล์มก็มาปกป้องมันก็ลิงก์ไปกับฉากที่มีการยิงปืนเกิดขึ้นเนาะว่าซ้อมยิงปืนแล้วคุณปกป้องใครทำไมเรายิงไม่แม่นเลยแต่การที่เรายิงแม่นเพราะเรารู้สึกว่าเรายิงไปกับคนตรงหน้าเราใช้พลังงานบวกในการยิงไม่ใช่พลังงานลบไม่ใช่ความโกรธแค้นในการยิงนะฮะเราใช้ความรู้สึกว่าเราอยากจะปกป้องใครสักคนหนึ่งแล้วก็ยิงทำให้ได้แม่นขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องการสื่อถึงฉากนั้นว่าที่ปาล์มทำตอนเนี้ยคือปาล์มต้องการปกป้องหนึ่งเดียวปาล์มก็เลยเข้ามา
สู้กับตัวของภูมินะครับผมแล้วก็ต้องการที่จะลิงก์ไปถึงฉากนี้ว่าที่ภูมิเป็นแบบนี้ภูมิมาทำร้ายหนึ่งเดียวแล้วปาล์มเข้ามาปกป้องและปาล์มต้องการเปิดตัวเองขึ้นมาว่าทำไมฉันถึงปกป้องหนึ่งเดียวเพราะอะไรมันเป็นมากกว่าแค่บอดี้การ์ดหรือเปล่าเป็นมากกว่าแค่ลูกน้องหรือเปล่าแต่การที่เขาทำขนาดนี้เพราะเขารู้สึกอยากจะปกป้องใครสักคนหนึ่งมากขนาดนี้หรือเปล่าทำให้รู้สึกว่าตัวหนึ่งเดียวก็มองว่าตกลงเนี่ยปาล์มต้องการจะปกป้องเราขนาดนั้นเลยหรออะไรเงี้ยเราสำคัญกับปาล์มขนาดนั้นเลยหรอตอนแรกเขาไม่คิดนะว่าเป็นตัวเขาเพราะเขาถามคำถามนี้ไปเหมือนกันว่าแล้วในหัวเธอคิดถึงใครแต่เรื่องมันก็เฉลยออกมาแล้วว่าในหัวเขาคิดถึงใครไม่รู้แหละแต่การที่เขาปกป้องหนึ่งเดียวก็ปกป้องกับสู้ตายเหมือนกันเอาชีวิตตัวเองไปแลกเหมือนกันมันก็ถือว่าหนึ่งเดียวก็สำคัญกับเขาเช่นกันเราคิดว่าเรื่องต้องการจะโฟกัสมันที่ความรักของสองตัวละครมากกว่าที่จะไปโฟกัสเรื่องว่าภูมิเกิดอะไรมาทำไมภูมิถึงกลายเป็นแบบนี้เขาไม่จำเป็นต้องเล่าฝั่งนั้นมันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะฮะก็เลยให้มาโฟกัสในเรื่องนี้แทนทีนี้ถ้าเขาเปิดมาแบบนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าเรื่องของในโรงเรียนมันไม่แค่เรื่องเล็กๆแสดงว่าเขาเปิดมาขนาดนี้เขาต้องการที่จะเพิ่มสเกลของความรุนแรงมากขึ้นหมายความว่าวันนี้เขาเป็นบริการดให้กับตัวของหนึ่งเดียวในโรงเรียนต่อไปบริการดมันต้องใหญ่ขึ้นหรือเปล่าเขาต้องปกป้องหนึ่งเดียวในรั้วนอกโรงเรียนหรือเปล่าในนอกรั้วโรงเรียนหรือเปล่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาต้องไปบอกว่าปกป้องของหนึ่งเดียวในงานเต้นรำหรือเปล่าแล้วงานเต้นรำเขาจะไปเจอกับใครหรือเปล่ารวมถึงศัตรูที่เป็น internal คือศัตรูภายในครอบครัวของเขาเองก็คือพ่อของช็อปเปอร์ด้วยคุณอาของเขาเองเนี่ยคุณอาของเขาก็เล็งทำร้ายเขาอยู่ซึ่งตรงนี้เราสึกว่าบางทีแล้วสำหรับเรานะคุณแม่ของหนึ่งเดียวก็อาจจะสุดโต่งเกินไปนิดนึงแล้วรู้สึกว่าวิธีการของแม่หนึ่งเดียวในการเข้ามาบริหารเนี่ยต้องการเก็บทุกอย่างของหนึ่งเดียวเอาไว้ให้อยู่กับตัวสิ่งที่พ่อทำมาทั้งหมดต้องเก็บเอาไว้ห้ามให้หลุดไปหาใครบางทีนะสำหรับเรานะบางทีความเป็นสูงสุดตรงนั้นมันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้บางครั้งถ้าเรายอมคายเนื้อบางชิ้นให้กับเสือหรือให้กับหมาบางครั้งมันอาจจะทำให้เราไม่ถูกหมากัดหรือถูกเสือกินก็ได้นะเหมือนบางทีเราต้องยอมตัดอะไรบางอย่างออกไปบ้างโดยที่ไม่ต้องเก็บไว้กับเราทั้งหมดเหมือนกับเรากำลังกอดเนื้อก้อนใหญ่เอาไว้แล้วเราก็ไม่มีปืนไม่มีอาวุธที่จะปกป้องมันแล้ววันหนึ่งเราก็โดนเสือโดนหมาป่ารอรุมทำร้ายเราอยู่แทนที่เราจะตัดเนื้อของเราแบ่งออกไปให้หมากับเสือกินแต่เรายอมที่จะกอดเอาไว้แล้วโดนกินแล้วโดนเขารุมถึงเราแทนมันก็ไม่คุ้มถูกปะเพราะฉะนั้นบางครั้งแล้วถ้าเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่โอเคหรือเราไม่สามารถที่จะเก็บสิ่งนั้นไว้อยู่มันจำเป็นไหมที่ต้องเก็บทั้งหมดเอาไว้เพื่อให้ลูกของเราหรือคนที่เรารักบางครั้งมันอาจจะไม่จำเป็นต้องทั้งหมดหรือเปล่าอาจจะต้องแค่บางส่วนหรือเปล่าหรือแบบ7ใน10หรือเปล่า8ใน10หรือเปล่าแล้วปล่อย2ส่วนให้คนอื่นบ้างบางทีมันเป็นการซื้อใจมันเป็นการทำให้เราแบบว่าไม่ต้องมีปัญหาแล้วเวลาเราให้เขาไปแล้วบางทีมันเป็นเหมือนกับบุญคุณแหละพอมันเป็นบุญคุณแล้วเขาอาจจะไปป้องกันการเรียกร้องป้องกันการรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจของใครบางคนก็ได้หรืออย่างน้อยเนี่ยอาของเขาก็เป็นคนในครอบครัวนะเพราะฉะนั้นบางทีมันก็แบบเราก็ไม่แน่ใจว่าคุณแม่เขาคิดถึงขั้นไหนคือคุณแม่เขาเหมือนจะกอดทุกอย่างไว้เราคิดว่าบางทีการบริหารแบบนี้มันก็สร้างภัยกับตัวเองนะครับผมสร้างความแค้นกับตัวเองแล้วคุณแม่เขาก็ดูออกอยู่แล้วว่าคุณอาไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นการที่เขาสร้างศัตรูแบบเนี้ยมันก็แบบนิดนึงมันดูเหมือนเป็นนักธุรกิจที่วางแผนน้อยไปนิดนึงคือเหมือนกับว่าดูเบาคุณอาแบบอาหรือน้องชายตัวเองไปนิดนึงว่าเขาจะเป็นคนดีพอที่จะไม่มาทำร้ายฉันและครั้งที่ตัวเองก็ไม่พร้อมที่จะปกป้องความปลอดภัยของตัวเองขนาดนั้นด้วยผมรู้สึกว่ามันก็เลยแบบนิดนึงคุณแม่ก็คุบแบบคิดน้อยเป็นนิดนึงสำหรับเรานะในมุมของเรานะทีนี้เนี่ยคุณอาก็เริ่มน่ากลัวและอันตรายแล้วไม่รู้คุณอาจะทำอะไรต่อไปนะฮะที่แน่ถ้าเขาทำลงมาเนี่ยช็อปเปอร์ซึ่งเป็นลูกเขาเนี่ยไม่เห็นดีด้วยเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นช็อปเปอร์จะเป็นคนที่มาบอกปกป้องหรือเปล่าคนคอยช่วยหนึ่งเดียวหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมต้องรอดูต่อไปทีนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของเบนนะครับเบนเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยเหมือนกับจะหวังดีต่อหนึ่งเดียวนะแต่ก็เหมือนมีความรู้สึกแบบเขาต้องการมาจีบหนึ่งเดียวโดยที่เขาก็สามารถจะกำจัดศัตรูทุกคนหรือคนที่เขาแบบว่าอยู่ข้างๆหนึ่งเดียวไปให้หมดได้โดยที่เขาต้องการจะจีบหนึ่งเดียวหรือเขาจะเป็นตัวละครที่เป็นแบบยิ่งกว่าภูมิคือหมายความว่าเขาก็เป็นคนที่ถูกครอบครัวนี้ทำร้ายมาเหมือนกันแล้วก็วางแผนใหญ่ยิ่งกว่าภูมิอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเรื่องถูกวางมาแบบไหนแต่กำลังคิดว่าถ้าดูจากตัวละครทรงตัวละครตัวเนี้ยถ้าเขาคู่กับช็อปเปอร์เขาอาจจะไม่ได้ร้ายขนาดนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่แค่ต้องการจะจีบหนึ่งเดียวจริงๆแต่การที่เขาเข้ามาจีบเนี่ยอาจจะมองว่าเขาต้องการที่แบบต้องการจะจีบเพราะฉะนั้นเขาจะเล่นทำทุกวิถีทางเพื่อให้จีบหนึ่งเดียวได้เพราะฉะนั้นการที่เขามองว่าปาเป็นเหมือนกับแบบคนที่คอยอยู่ใกล้ชิดหนึ่งเดียวเหมือนได้สิทธิพิเศษได้นั่งรถเดียวกับหนึ่งเดียวกลับบ้านมันดูพิเศษเกินไปสำหรับเขาเลยพยายามจะกดปาล์มยิ่งเขารู้ว่าปาล์มเนี่ยเป็นแค่คนใช้หรือเป็นคนงานในบ้านเขาก็เอาความจริงนั้นมากดตัวปาล์มลงให้รู้สึกว่าแกต่ำต้อยกว่าฉันนะแกอย่าคิดมาทัดเทียมกับฉันนะ
แล้วว่านิสัยคนแบบนี้ไม่ค่อยดีนะฮะไม่เวิร์กที่จะเอามาเป็นแฟนก็รู้สึกว่านิสัยแบบนี้ต้องถูกดัดนิสัยเลยไม่แน่ใจว่าจะถูกชอปเปอร์ดัดนิสัยหรือเปล่าต้องรอดูต่อไปก็ประมาณนี้ EP นี้เนี่ยเราจะเห็นความรักของตัวละครนะฮะระหว่างหนึ่งเดียวกับปาล์มเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับผมเราเริ่มเห็นว่าตัวหนึ่งเดียวเนี่ยมีตัวเลือกเยอะนะฮะทั้งเบนก็มาชอบนะครับอีกใจหนึ่งก็รู้สึกชอบปาล์มเวลานึกถึงภาพหนึ่งเดียวเนี่ยภาพของปาล์มก็วิ่งเข้ามาในหัวเวลาหนึ่งเดียวนึกถึงภาพใครก็มีภาพของปาล์มเข้ามาในหัวจะนึกถึงภาพเบนก็มีภาพของปาล์มเข้ามาในหัวเช่นกันตัวปาล์มก็มีภาพหนึ่งเดียวเข้ามาในหัวแล้วงั้นตอนเนี้ยเขารู้สึกคือตัวละครมันเริ่มรู้สึกดีต่อกันแล้วมันอยู่ที่ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในแบบไหนนะครับตอนนี้ไม่มีความเป็นเจ้านายรุ่นน้องค้ำคออยู่เท่านั้นเองเรื่องมันไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปที่จะมาเป็นแฟนกันได้เนาะต้องรอดูว่าเรื่องมันจะออกมาในเชิงแบบไหนก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นความรักของเราบอดี้การ์ดกับหัวหน้านั่นแหละแต่เรื่องมันจะพาเราไปในรูปแบบไหนแล้วความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปในวิธีไหนความสวยงามปลายทางเราพอจะรู้แต่การเดินทางระหว่างทางต่างหากที่มันน่าติดตามนะครับผมโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับ EP นี้เราเรียกคำจีนคำใหม่นะครับนั่นคือตีเหรินนะครับผมอีที่แรกคือเผิงโยปีนี้คือตีเหรินศัตรูนะครับ EP หน้าดูสิว่าจะเป็นคำอะไรนะครับวันนี้ประมาณนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขในคืนปีใหม่นะครับผมกับปี 2022 เข้าสู่ 2023 นี้นะครับหวังว่าปีหน้าจะเป็นปีแห่งความสำเร็จของทุกๆคนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในปี 2023 ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนครับบ๊ายบาย